จะได้พึ่งไงถ้าใส่พริกผงมันพึ่งระวังโทรศัพท์เอาแค่พอเหมาะก็แล้วกันใช้ถ่านไหน 3-4ได้ป่ะ3-4ได้เส้นเสร็จปุ๊บต้องให้ป้าเอาเส้นมาผัดคือพี่เบย์ผัดเส้นก็ได้แต่รวมไปเลยนานๆมันจะเข้ามาเส้นนี้แข็งเหมือนกันนะ ได้ค่ะพี่เบย์แล้วก็เอาตะเกียบอันใหญ่มาเบย์ดีกว่า เหยียบนิดนึงครับเอาอีกแล้ว ก็จับขึ้นมาสิแล้วเราเด็ดสมัยอ่ะใส่ปลาเดี๋ยวมันจะเดิน นะ รสแล้วอ่ะชิมเลยแม่หนึ่ง เราใส่เนี่ยมันจะติด เส้นเนี่ยก็หนังยาง ใช่ป้ามันเป็นชาโค มันไม่ติดกันใช่ไหม ใช่ค่ะอันนี้ผัดแค่กระเทียมทิ้งไว้เหมือนเอาใส่จานเอาไปแล้วก็ผัดออกมาทานได้เลยอันนี้เป็นพริกแกงข้าว อย่าถูกเบาดิอย่าทุบเนี่ย เดี๋ยวดี เดี๋ยวขั้นให้กล้องแตกไปนั่นแหละ แล้วท่าพี่เบย์ก็จะเวลาให้มันเยอะยิ่งดีใช่ไหม อันนี้จะบอกดีได้เลยว่า รู้ใจ อ้าวไปเล่นไปอย่าไฟแดงมากเส้นมันจะเกินไปมันไหม้กระโดดให้กระมังไหนแฮะทานไหน เดี๋ยวหนูยืมให้หนูยืมให้หนูยืมให้ มาคนนี้ได้เลยค่ะสวยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเอาแบบแดงๆเอาแบบไทยยาวเลย เอายัง ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ชอบไม่เผ็ดก็ใส่น้อย มาแล้วผลมาแล้ว ตีอ่ะอร่อยไหมป้าไอ้